สวัสดีครับฟ้าก็จะมีร้องก็ดังมาเม็บนั่นนะฮะเห็นไหมดูนู่นสตาร์ทเฟส5ฮะเดี๋ยวรู้เรื่อง2 คนนะอย่าออกตัวแรงไม่งั้นคุณจะหมดความสนุกคุณวิ่งนี้คุณมาหาความสุขคุณมาหาความสนุกคุณไม่ใช่คุณมาเอาเป็นเอาตาย เดี๋ยวผมขอดูหน่อยคุณกินอะไรน่ะแซนด์วิชเรามาถึงแล้วครับน้ำตกห้วยแก้วสวยไหมครับแหมมันจังหอมฉุยยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องรันเนอร์เจอแน่นะฮะมาพบกับผมนะครับตั๊กลังนิ่งวิ่งขารากนะฮะกับคุณติ่งนะฮะแล้วก็เกตนะครับแล้วก็คุณหนุ่มชาวลิตนะฮะกำลังใส่รองเท้าอยู่เมื่อกี้วันนี้ฮะตามที่เราได้นัดกันไว้ว่าจะวิ่งไปน้ำตกห้วยแก้วนะครับแล้วบรรยากาศก็ตามที่เห็นนะฮะฝนโปรยมานะฮะฟ้าก็จะมีร้องมันก็ดังมาเม็บนั่นนะฮะเห็นไหมโอ้อุปสรรคข้อแรกที่เราเจอวันนี้คือฝนนะฮะกับเสียงฟ้าร้องไปครับไปเลยเริ่มบรรยากาศดีจริงๆครับมัวแต่นอนคงไม่ได้ออกมาวิ่งแบบนี้นะนักวิ่งแชมป์ถ้วยพระราชทานบอกว่าถ้ามัวแต่นอนหลับก็ไม่ได้ออกมาวิ่งไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้อะไรฮะคือพักผ่อนเต็มที่แล้ว6-7 ชั่วโมงนอนมาละที่เหลือเราก็ออกกำลังบ้างรักษาสุขภาพที่คนอายุเยอะๆอย่างผมอยากจะชวนให้ลุกออกจากที่นอนเพราะเราไม่ต้องไปหาหมอสุขภาพสำคัญกว่าเงินทองซะอีกนะฮะถูกต้องครับเพราะถ้าเกิดว่าร่างกายเป็นอะไรไปอ่ะพี่เกศจะบอกว่าเงินหลาย10 ล้านที่มีอยู่จะไม่ได้ใช้นะฮะว้าวอย่าบอกว่าวันนี้นะฮะถ้าใครไม่ได้ออกมาวิ่งเนี่ยพลาดเลยนะฮะอยู่ในช่วงยุทธสถานการณ์โควิดฮะแต่เราก็เซฟและดูแลตัวเองอยู่นะฮะเห็นไหมครับผมบอกแล้วไอ้พวกที่ออกตัวแรงๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันก็จะมาอ้างว่าหยุดรอเดี๋ยวไม่รอก็จะหาว่าให้อีกเนี่ยไปก่อนเลยไม่ต้องรอไปอยากไปอ่ะเห็นหรือยังครับพวกที่ออกตัวแรงจะเป็นอย่างนี้เลยของเราแมลงไปเดี๋ยวเขาถามนะครับบ้านดอยหางนี่มีคนติดโควิดหรือยังครับยังครับนี่ก็จะมีผมนี่แหละครับไปกันเลยครับครับตอนนี้เราก็มาได้อยู่ที่ประมาณ6 กิโลเกือบ7 กิโลแล้วนะครับ7 กิโลให้ก็พักซื้อน้ำฮะแวะซื้อน้ำเพราะว่าถ้าทางไปข้างหน้านี้ก็จะไม่มีร้านค้าแล้วนะครับจะเป็นดอยทั้งนั้นเลยนะฮะก็จะเจอของจริงแล้วนะครับโอเคนะฮะเราได้น้ำกันแล้วนะครับเติมพลังฮะเดี๋ยวไปกันต่อน่าจะอีกประมาณ13 กิโลถึงครับลุยครับลุยวันนี้ลุยครับตอนนี้เราก็มาได้อยู่ที่11 กิโลกว่าจะ12 กิโลแล้วนะฮะเราอยู่กันที่สะพานแม่ยาวครับต่อไปเราก็จ็อกนะฮะจ็อกรอคุณหนึ่งนะฮะ
คุณหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะเซฟแรงไว้ขึ้นดอยนะฮะเพราะยังเหลือระยะทางที่ขึ้นดอยอีกประมาณ6 กิโลเมตรนะครับผมน้ำตกสะพานมิตรภาพแม่ยาวนี่ครับผมดอยห้างนะครับดูบรรยากาศฮะคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนะครับคุณหนึ่งครับผมมีคำถามอยากจะถามคุณหน่อยครับว่าทำไมคุณเซฟแรงไว้ครับหมดเลย ไม่หมดคุณไม่หมด แตกครับ อะไรแตกครับ ยางแตกครับยาง อย่าออกตัวแรงไม่งั้นคุณจะหมดความสนุก คุณวิ่งนี้คุณมาหาความสุขคุณมาหาความสนุก คุณไม่ใช่คุณมาเอาเป็นเอาตาย ท่านมหาหนึ่งคลิปนี้อยากฝากอะไรถึงพี่ปูบ้างมาแหละ เฮ้ยไม่ได้พี่ปูอ่ะเขากักตัว ตอนนี้ได้กี่โลแล้วครับคุณติ่ง44 กิโลนิดนะฮะครับแล้วก็เหลืออีกประมาณ4 กิโลนิดๆก็จะถึงน้ำตกนะฮะตอนนี้ผมกับคุณติ่งได้วิ่งนำหน้ามาก่อนนะฮะส่วนที่เกตกับหนึ่งก็อยู่ด้านหลังนู้นนะฮะยังไม่โผล่นะฮะนี่นะฮะอันนี้คือสับปะรดขั้นบันไดนะฮะก็คือป่าบากขนาดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอดอยม่อนนี้นะฮะนี่นะฮะอีก1 ม่อนเราจะวิ่งขึ้นไปนะฮะไปดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไงนะฮะแล้วพอจากพ้นจากดอยม่อนนี้ไปเราก็จะไปเจอต้นชาขั้นบันไดนะฮะสวยงามครับเดี๋ยวไปดูครับดูเกณฑ์เท่าไหร่วะเนี่ยสุดยอดอีกนิดเดียวไปโอเคครับหลังจากที่เราผ่านไอ้เนินฮัลโหลโหดแบบเนินโคตรครับเราจะแวะซื้อน้ำดื่มกินที่ร้านค้านี่นะฮะมาเติมพลังเร็วคุณหนึ่งหมดแรงนะฮะถือไม้มาด้วยฮะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยคุณกินอะไรน่ะแซนด์วิชお前はもう死んでいる。何？ฉันมาทำอะไรที่นี่ที่มีแต่ดอยทั้งนั้นเลยนั่นมาแล้วได้พลังแล้วโอ้เอาไหมคุณเอาไหมดีดไหมเร็วต่ำปัดเต้านี่ฮะนาขั้นบันไดฮะสวยงามฮะนาไม่ใช่นาต้นชาเฮ้ยหล่นเป็นเบอร์ป่ะฮะโอ้ผมอยากจะบอกทุกคนเหลือเกินว่าพอมาถึงเนินบนนี้โอ้แบบลมสุดยอดนะฮะโอ้โหบรรยากาศผมว่า10 กว่าองศาน่าจะประมาณนั้นอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับนี่ฮะพวกเรามาถึงกันแล้วนะครับโอ้ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเดินไปนี่ก้อนหินตกลงมาใส่นี่ไม่เอานะฮะโอ้โหต้องระวังนะฮะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะโอ้โหนี่ฮะน้ำทำไมน้ำถึงว่าเป็นสีอย่างนี้เรามาถึงแล้วครับน้ำตกห้วยแก้วว้าว สวยไหมครับสวยไหมครับ โอ้เสียดายครับน้ำไม่ใสน้ำขุ่นครับมันรู้อะครับว่าไอคนเนี้ยจะมาฟ้าฝนมันรู้ว่าคนนี้จะมาเลยไม่อยากให้สิงสวยงามไม่อยากไม่ให้เห็นไงฮะให้เห็นแต่น้ำขุ่นๆอย่างนี้ไปก่อนเพราะจิตใจเขาขมุกขมัวหมกมุ่นนะฮะแต่ศีลธรรมโอเคสวยมากน้ำตกห้วยแก้วอากาศก็ฟ้าฝนก็ตกแรงหน่อยครับมันก็เลยน้ำไม่ใสนะครับแต่ความจริงมันน่าจะสวยกว่านี้นะถ้ามีบุกชั้นแต่อย่าขึ้นไปเล่นข้างบนนะฮะอันตรายนะครับถ้าน้ำใสเนี่ยผมจะโดดตรงนี้โชว์ให้ดูเลยนะฮะภาพมันแตกต่างจากน้ำตกขุนกรมากเลยนะฮะถ้าเราวิ่งขึ้นมาวันที่ฝนตกนะฮะโอเคนะคุณหนึ่งบอกให้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟมีชื่อไหมครับร้านกาแฟอะไรครับอ๋อร้านกาแฟน้ำตกนะฮะอยู่ที่ปากทางขึ้นน้ำตกห้วยแก้วนะฮะครับผม Runner เจอแน่นะครับผมกับผมตั๊ก Running วิ่งขาลากนะฮะ EP นี้เป็น EP ที่26นะครับผมครับนี่ก็ขอบคุณนะครับเป็นแฟนเพจของช่อง Runner เจอแน่มากๆนะครับที่ติดตามผลงานของผมนะฮะผมจะอัปเดตสถานการณ์การติดเชื้อโควิด ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมจะลงผลงานนะครับของช่อง Runner เจอแน่ให้ดูเรื่อยๆนะฮะถ้าได้กำลังใจจากแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำในคลิปต่อๆไปนะฮะคลิปผมก็จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะฮะบางคลิปก็อาจจะแบบไร้สาระหน่อยแต่เน้นเฮฮานะฮะเพราะว่าเป็นนักวิ่งสายฮานะฮะอาจจะมีข้อมูลให้ประโยชน์แก่นักวิ่งมือใหม่บางท่านได้ไม่มากก็น้อยนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้า EP ที่27นะฮะเราจะพาไปที่ไหนไปติดตามกันนะครับ EP นี้ขอลาท่านทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายหอม